อีนี่มันโง่สิ้นดีเล่าความลับตัวเองออกมาหมดไส้หมดพุงแบบนี้ก็เข้าทางข้าละสิ แต่ดูไปรูปร่างหน้าตามันก็ยังสวยสะพรั่งอยู่ถึงกลิ่นตัวจะเหม็นสาบไปหน่อยก็เถอะนานๆจะมีเหยื่อโอชะหลงมาให้เคี้ยวถึงขี้คืนนี้ข้าต้องจัดให้สาสมใจเสียหน่อยจากนั้นอาจารย์เม้งก็เริ่มไล่คาถาและสาธยายคำลวงเพื่อเป่าหูให้เหยื่อตายใจตามตำราของ18มงกุฎในคราบของอาจารย์ไสยเวทที่เปิดสำนักมาเพื่อหลอกลวงเงินทองโดยเฉพาะอาการหนักหน้าดูมันถึงขนาดใช้คุณไสยต่ำกระทำเลยเหรอวะแบบนี้มันก็ต้องใช้คุณไสยต่ำแก้ทางว่าแต่เองเถอะพร้อมหรือยังล่ะในหมู่บ้านดอนยายเพื่อนไม่มีใครไม่รู้จักทิศบุญมากชายวัยกลางคนผู้มีใบหน้าอิ่มบุญและจิตใจที่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่งทุกเช้าบุญมากจะตื่นขึ้นมาจัดเตรียมสำรับกับข้าวที่ดีที่สุดประณีตที่สุดเพื่อรอใส่บาตรพระสงฆ์แต่เสียงที่ดังควบคู่ไปกับเสียงค้องตอนพระเดินออกบิณฑบาตเสมอก็คือเสียงกลด่าของนางน้อยผู้เป็นภรรยาเอาอีกแล้วนะไอ้บุญมากเงินทองหามาได้แทนที่จะเก็บไว้ซื้อทองซื้อหย่องใส่เอาไปประเคนให้พระหมดพระน่ะฉันมื้อเดียวก็อิ่มแต่ข้านี่ต้องกิน3 มื้อเงินมันจะหมดก็เพราะความใจบุญบ้าบอของเองเนี่ยน้อยยืนเท้าสะเอวตะโกนใส่สามีด้วยความขัดใจเบาๆหน่อยน้อยพระท่านเดินมาน่วนแล้วทำบุญทำทานน่ะมันช่วยขัดเกลาจิตใจทรัพย์ภายนอกตายไปก็เอาไปไม่ได้หรอกเอ็งอยากไปแต่ตัวก็ไปแต่ข้าจะอยู่สบายในชาตินี้พอสิ้นเสียงบนน้อยก็เดินกระทืบเท้าขึ้นเรือนไปด้วยความหงุดหงิดนึกขัดใจตัวเองที่ไม่น่าเอาไอ้บุญมากมาเป็นผัวเลยถ้าตอนนั้นเธอเลือกไอ้วิทูลป่านี้ก็ได้กลายเป็นเมียเศรษฐีไปแล้ววันเวลาผ่านไปความเบื่อหน่ายในโลกีและความกระหายในพระธรรมของบุญมากก็สุกงอมสุดท้ายจึงตัดสินใจเข้าไปคุยกับน้อยด้วยท่าทางจริงจังน้อยข้าอยากบวชข้าเบื่อหน่ายในชีวิตจอมปลอมอยากสละทางโลกเอ็งให้ข้าไปบวชเถอะนะบวชแล้วข้าจะอยู่ยังไงใครจะหาเลี้ยงข้าแต่ไม่ว่าน้อยจะด่าทอหรือขัดขวางอย่างไรบุญมากก็แน่วแน่สุดท้ายเธอก็จำใจต้องยอมให้เขาบวชเพราะห้ามไม่ได้บุญมากจึงเข้าสู่ร่มกาสาวพักตร์ได้รับฉายาว่าพระบุญมากซึ่งท่านก็เป็นพระภิกษุปฏิบัติดีปฏิบัติชอบและเคร่งครัดในพระธรรมวินัยจนเป็นที่เคารพและศรัทธาของชาวบ้านในเวลาไม่นานสาธุเป็นบุญของบ้านเราแท้ๆที่มีพระดีๆแบบนี้ข้าจะได้ทำบุญได้อย่างสบายใจน้อยบังเอิญเดินผ่านยายเมาที่กำลังยืนคุยกับตาทนระหว่างรอใส่บาตรแล้วก็ได้ยินบทสนทนานั้นจู่ๆความคิดชั่วร้ายก็ผุดขึ้นในหัวตามสัญชาตญาณดิบของตนใช่แล้วในเมื่อไอ้บุญมากมันเป็นพระแถมนับวันชาวบ้านก็ยิ่งศรัทธาเงินทำบุญก็ต้องเยอะตามนะสิแบบนี้เท่ากับเรามีบ่อเงินบ่อทองเป็นของตัวเองแล้วไม่รวยชาตินี้จะไปรวยชาติไหนกันวะอีน้อยน้อยเริ่มเข้ามาป้วนเปี้ยนในวัดบ่อยขึ้นเธออาศัยความเป็นอดีตเมียพระบุญมากเข้าไปจัดการดูแลกุฏิของพระบุญมากแรกๆชาวบ้านก็ไม่ได้คิดอะไรมากเพราะพระบุญมากท่านเองก็ระวังตัวดีไม่ยอมให้ศีลด่างพร้อยและเห็นว่าได้คนมาช่วยจัดการดูแลข้าวของในวัดอีกคนซึ่งจะได้เป็นการช่วยแบ่งเบางานของวัดได้มากขึ้นแต่นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของการโกงกินแบบนี้เราต้องหาที่ระบายของใช่แล้ว
แผงที่ตลาดไงทยอยเอาของวัดไปขายที่แผงให้คนมาซื้อไปทำบุญในราคาถูกต้นทุนไม่ต้องเสียมีแต่กำไรเน้นๆยิ่งคิดก็ยิ่งมีความสุข แล้วน้อยก็เริ่มดำเนินการตามแผนที่วางเอาไว้อย่างแนบเนียนแรกๆเธอก็ลงทุนไปซื้อข้าวของเครื่องใช้จากในเมืองมาวางขายทั่วไปก่อนจากนั้นก็เริ่มหยิบของในวัดไม่ว่าจะเป็นธูปเทียนหรือว่าแม้แต่ข้าวสารเครื่องสังฆทานต่างๆที่ชาวบ้านเอามาถวายพระนำเอาไปขายต่อในร้านของตัวเอง โหเงินเยอะแยะไปหมดถ้ามันกำไรดีแบบนี้รู้งี้ให้ไอ้บุญมากบวชตั้งนานแล้ว น้อยก็เลยยิ้มย่องที่ร้านทำเงินให้อย่างเป็นกอบเป็นกำแต่ว่าความโลภโมโทสันและสันดานไม่รู้จักพอทำให้เธอเลือกใช้ความฉลาดแกมโกงไปในทางที่ผิดโดยเริ่มจากการอาศัยความสนิทชิดเชื้อกับชาวบ้านที่มาซื้อของแล้วสวมหน้ากากเป็นนักบุญผู้เสียสละเพื่อหลอกลวงพวกเขา ยายเมาพระบุญมากท่านบอกว่ากุฏิซ่อมแซมยังขาดปัจจัยอีกเยอะแต่ท่านอายที่จะบอกชาวบ้านตรงๆเลยให้ฉันมาบอกบุญนะจ้ายิ่งเมื่อคืนนี้ซ้ำร้ายฝนตกลงมาหาใหญ่พระท่านนอนไม่ได้เลยต้องคอยเอากระแป๋งมารองน้ำฝนที่หยดลงมาจากหลังคาเป็นที่น่าสังเวชใจนัก โถถึงขนาดนั้นเลยเหรอท่านน่าสงสารจริงๆ ใช่แล้วจะยายเมายิ่งการสร้างการซ่อมแซมวัดเนี่ยได้อานิสงส์แรงนักเชียวผลบุญจะส่งให้ยายมีวิมานรออยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิตแถมยังมีข้าทาสบริวารอีกตั้ง500คนคอยรับใช้แค่ยายร่วมทำบุญกองละ599 บาทเท่านั้นเองจ้ะยายเมา น้อยเอ่ยปากเดินสายเลี่ยรายเงินจากชาวบ้านไปทั่วแซงทำเป็นหัวเลี่ยวหัวแรงใหญ่เพื่อช่วยงานวัดแต่เงินเหล่านั้นกลับไม่เคยถึงวัดเลยแม้แต่บาทเดียวเพราะมันถูกยัดเข้ากระเป๋าของตัวเองเพื่อเอาไปซื้อหวยซื้อเสื้อผ้าใหม่และปลนเปลือความสุขส่วนตัวจนหมดสิ้น พวกมึงทำบุญให้ผัวกูก็มีสิทธิ์เอามากินเอามาใช้มันก็ถูกแล้วนี่หว่า เงินทองไหลมาเทมาจนน้อยร่ำรวยเธอกว้านซื้อทองหยองมาใส่เต็มตัวแต่ก็แปลกที่พักหลังมานี้ทุกครั้งที่เธอตักข้าวเข้าปากเคี้ยวกลืนลงไปนั้นมันกลับเจ็บแสบและคายเคืองในลำคออย่างรุนแรงราวกับว่ากำลังกลืนเศษแก้วเศษธูปและกรวดทรายแหลมคมเข้าไปสำลายผิวหนังของน้อยก็เริ่มส่งกลิ่นเหม็นอับคล้ายกลิ่นของผ้าเช็ดเท้าที่เปียกหมักหมมกลิ่นสาบสางนั้นรุนแรงขึ้นทุกวันจนไม่ว่าเธอจะอาบน้ำหรือถูตัวจนผิวแทบถลอกหรือว่าจะประโคมฉีดน้ำหอมราคาแพงเข้าใส่มากแค่ไหนก็ตามแต่กลิ่นนั้นก็ยังไม่จางหายนี่ข้าเป็นอะไรไปทำไมร่างกายถึงเป็นแบบนี้หรือว่าใครทำของใส่ข้าใช่แน่ๆต้องใช่แน่ๆมันคงอิจฉาที่ข้ามีเงินมีทองใส่ไปอวดพวกมันแทนที่จะสำนึกในบาปบุญคุณโทษน้อยกลับคิดเข้าข้างตัวเองจนมองข้ามบาปกรรมที่ทำเอาไว้กับพระและศาสนาเธอฝืนดื้อแพ่งหันหน้าเข้าพึ่งพาไสยศาสตร์เดินทางไปหาหมอผีเขมรจอมอาคมของหมู่บ้านข้างๆเพื่อหาทางแก้คุณไสยที่เธอทึกทักไปเองว่ามีคนกลั่นแกล้งเธออาจารย์คะช่วยฉันด้วยฉันโดนคนทำของใส่อาจารย์เม้งนั่งฟังเหยื่อรายใหม่โอดครวญพางเล่าเรื่องทั้งหมดจนหมดเปลือกใบหน้าของเขาแสงเคร่งขรึมดูหน้าเลื่อมใสแต่ทว่าในใจกลับหัวล่อล่าด้วยความกระหยิมยิ้มย่องอีนี่มันโง่สิ้นดีเล่าความลับตัวเองออกมาหมดไส้หมดพุงแบบนี้ก็เข้าทางข้าละสิ แต่ดูไปรูปร่างหน้าตามันก็ยังสวยสะพรั่งอยู่ถึงกลิ่นตัวจะเหม็นสาบไปหน่อยก็เถอะนานๆจะมีเหยื่อโอชะหลงมาให้เคี้ยวถึงขี้คืนนี้ข้าต้องจัดให้สาสมใจเสียหน่อยจากนั้นอาจารย์เม้งก็เริ่มไล่คาถาและสาธยายคำลวง
เพื่อเป่าหูให้เหยื่อตายใจตามตำราของ18มงกุฎในคราบของอาจารย์ไสยเวทที่เปิดสำนักมาเพื่อหลอกลวงเงินทองโดยเฉพาะ อาการหนักหน้าดู มันถึงขนาดใช้คุณไสยต่ำกระทำเลยเหรอวะ แบบนี้มันก็ต้องใช้คุณไสยต่ำแก้ทาง ว่าแต่เองเถอะ พร้อมหรือยังล่ะ พร้อมค่ะอาจารย์ ให้ฉันทำอะไรฉันก็ยอมค่ะ และในคืนนั้นเอง น้อยก็ตกเป็นเหยื่อบำเรอกามของหมอผีกำมะลอต้องสูญเสียทั้งเงินทอง และเลือนล่างไปอย่างน่าสมเพชทว่าอาการประหลาดกลับไม่ได้ทุเลาลงเลยแม้แต่น้อยซ้ำร้ายเธอยังต้องกล้ำกลืนฝืนทนเก็บงำความอัปยศนี้ไว้เป็นความลับไม่ให้กลายเป็นขี้ปากของชาวบ้านบ่งบอกชัดเจนว่ากงล้อแห่งกรรมชั่วที่เธอได้ทำไว้กับผ้าเหลืองมันเริ่มทยอยบทขยี้ชีวิตของเธอแล้วแต่ความลับย่อมไม่มีในโลกไม่นานนักความอัปยศของน้อยก็ถูกเปิดโปงจนหมดเปลือกเมื่อยายเมาที่เคยหลงเชื่อจับได้ว่าเธอปลอมเอกสารเลี่ยรายเงินเช้าวันรุ่งขึ้นยายเมาจึงเดินหน้าตาตื่นเข้าไปหาผู้ใหญ่บ้านที่ลานหน้าบ้านด้วยท่าทางลุกลี้ลุกลน ผู้ใหญ่แย่แล้วผู้ใหญ่ฉันจับได้แล้วว่าอีน้อยมันปลอมซองเรียรายเงินวัดเงินซ่อมกุฏิไม่เพยถึงมือพระเลยมันเอาไปซื้อทองใส่เต็มตัวนู่น เฮ้ยทำไมมันกล้าทำขนาดนี้วะไม่กลัวบาปกลัวกรรมกันเลยหรือไงไปรีบไปตามพระบุญมากที่กุฏิแล้วไปบ้านอีน้อยกับข้าเดี๋ยวนี้ไม่นานนักผู้ใหญ่บ้านและพระบุญมากก็เล่งฝีเท้าตัวลงเข้ามายังบ้านของน้อยทว่าความซวยของน้อยก็ยังไม่หมดเมื่อเธอยืนอยู่บนระเบียงบ้านและสายตาเหลือไปเห็นทั้งสองคนกำลังเดินแกมวิ่งตัวลงมาพอดี แย่แล้วพวกมันรู้เรื่องแล้วเหรอวะ น้อยอุทานล้นลานดวงตาเบิกกว้างด้วยความกลัวความโลภทำให้น้อยสติแตกเธอไม่คิดที่จะอยู่สู้หน้าใครทั้งสิ้นน้อยรีบวิ่งเข้าไปในห้องกวาดเอาเงินสดและทองหยองทั้งหมดที่มียัดใส่ย่ามของพระบุญมากที่เธอแอบขโมยมาก่อนจะแอบออกไปทางหลังบ้านแล้วก็หนีหัวซุกหัวซุนฝ่าความมืดเข้าไปในป่าลึกท้ายหมู่บ้านน้อยเดินเท้าแบกสมบัติอันหนักอึ้งท่ามกลางป่าทึกอย่างล้นลานลมพัดกันโชกแรงส่งกลิ่นเหม็นอับของผ้าเช็ดเท้าเน่าขึ้นโชยออกมาจากตัวของเธอไม่ขาดสายในที่สุดความมืดและความกลัวก็ทำให้น้อยหลงทางขยับก้าวไปไหนไม่ได้ทันใดนั้นแสงจันทร์สลัวที่ลอยเด่นเหนือยอดไม้ก็ส่องลงมาเผยให้เห็นเงาร่างตะคุ่มของพระสงฆ์รูปหนึ่งยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ห่างออกไปไม่ไกลจีวรผ้าเหลืองสะบัดพลิ้วตามแรงลมน้อยดีใจจนเนื้อเต้นรีบวิ่งเข้าไปหาเพราะจำได้ว่าเป็นพระบุญมากอดีตสามีของตัวเองบุญมากไม่สิพระบุญมากช่วยข้าด้วยข้าถูกใส่ร้ายเองช่วยให้ข้าหนีไปก่อนเดี๋ยวข้าจะมาอธิบายให้ฟัง ทั้งนั้นโยมตามอาตมามาทางนี้ก่อนพวกผู้ใหญ่กับชาวบ้านตอนนี้กำลังตามหาโยมกันให้ควักเลยพระบุญมากรีบวิ่งนำน้อยไปในป่าลึกขึ้นเรื่อยๆจากภาพที่ท่านเคยสำรวมเคร่งในพระวินัยบัดนี้มาลายหายไปสิ้นทำให้น้อยเริ่มที่จะใจชื้นขึ้นมาเพราะเห็นว่าสามีเก่าของเธอกลับมาอยู่เคียงข้างเธอแล้วข้าเหนื่อยไอ้บุญมากรอข้าด้วยทำไมวิ่งไวจังวะน้อยโอดครวญพลางกระชับห่อทองในอ้อมกอดแน่นแต่พระบุญมากนั้นก็ไม่เอ่ยวาจาใดๆแล้วพระสามีเก่าก็ยื่นมือที่ผอมซีดเหี่ยวย่นออกมาจากสบงแล้วก็ชี้ตรงไปยังเส้นทางลกชัดเบื้องหน้าเป็นเชิงบอกทางออกให้กับเธอโยมน้อยวิ่งไปทางนี้ส่วนอาตมาจะวิ่งไปอีกทางแล้วเราค่อยมาเจอกันที่ป่าท้ายวัดขอบใจมากผัวข้าไปก่อนนะแล้วเจอกันน้อยบอกลาก่อนที่จะลนลานวิ่งไปตามทิศทางที่นิ้วนั้นชี้ไปทันทีรอยยิ้มแห่งความโลภผุดขึ้นมาที่ใบหน้าของเธอเพราะคิดว่ารอดพ้นจากความผิดแล้วแต่ทว่าก้าวสุดท้ายของน้อยกลับกลายเป็นความว่างเปล่า
เพราะทางออกที่เธอคิดว่ามีอยู่จริงนั้นแท้จริงแล้วมันคือหน้าผาสูงชันอันมืดมิดแต่ทว่าก่อนที่ร่างของเธอจะดิ่งพระสุธาลงสู่ความตายน้อยก็เหลียวหลังกลับไปมองสามีในชุดผ้าเหลืองอีกครั้งแต่ตอนนี้ร่างนั้นกลับไม่ใช่ร่างของพระบุญมากแต่กลายเป็นร่างของพระชราที่เนื้อตัวเขียวคล้ำดังซากศพใบหน้านั้นสะแยะยิ้มสยองน้อยทำท่าที่จะหยุดวิ่งแต่มันก็เหมือนว่าจะไม่ทันการเสียแล้วเสียงกรีดร้องของน้อยดังก้องป่าก่อนที่ร่างของเธอและหอสมบัติจะล่วงหล่นลงกระแทกกับโขดหินแหลมคมที่ก้นเหวลึกเสียงกระดูกแตกหักดังสนั่นพร้อมกับชีวิตที่ดับสูญไปในความมืดมิดส่วนพระน้อยที่เธอเห็นอาจจะเรียกได้ว่าเป็นเงากรรมมรณะที่ตามมาให้ผลในบาปกรรมอันหนักของเธอทว่าเรื่องราวสยองขวัญ นั้นยังไม่จบเพราะมีพรานป่าที่เข้าไปหาของป่าในละแวกนั้นต่างกลับมาเล่าขานกันว่ายามค่ำคืนในคืนวันโกนหากเข้าป่าผ่านหน้าผาแห่งนั้นจะได้ยินเสียงหวีดแหลมโหยหวนคล้ายเสียงของผีเปรตดังก้องสะท้อนขึ้นมาจากก้นเหวลึกอย่างทุกข์ทรมาน